ไก่เก่งๆเนี่ยมันจะตีได้หลากหลายนะมันจะเดินได้มันจะถอยได้มันจะหง่อนได้มันจะคางได้นะมันจะหลากหลายอะนะครับถ้าไก่ที่เก่งๆจริงๆนะผมมองว่ามันจะหลากหลายไอ้ไก่พวกนี้จะเป็นไก่ที่พัฒนาง่ายแต่ไก่บางตัวมันเป็นไก่เก่งแต่มันเป็นไก่เก่งเฉพาะทางนะเป็นไก่เก่งเฉพาะทางก็คือเป็นไก่ที่เดินจิ้มตีอย่างเดียวอะถ้ามึงเปิดคางให้กูตีสลบเลยแต่ถ้ามึงไม่เปิดคางให้สมมติแม่งก้มหัวให้หยิบหัวล่างตีไม่เป็นนะเขาก้มหัวให้ทนโทษหยิบหัวล่างตีไม่เป็น